ต่อ EP 2นะครับป๊อปปี้ไปทำ Chapter 4นะครับจะเล่นแบบเร็วๆเลยนะครับแล้วก็ขึ้นไปโอเคแล้วเอ็นแล้วนี้ออกมานี้จะเข้าไปนี่คือเปิดโอเคอะไรวะประตูโอเคลงมาลงก็จะมาเล่นคลิปตัวยิงไปเลยส่วนตรงนั้นสแกนโอเคปุ๊บนี้ดึงโอเคแล้วก็ไปย่อเปิดยิงเก็บแท็กสีแดงโอเคมีไฟฉายด้วยว่ะThey appear lost and disoriented. Heavy breathing is indicative of fear, and rightly so. Let's test the response to said fear. We pushed it to action. ที่ปิดประตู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 ยิงปิดประตูปิดประตูกันเฮ้ยขอปิดประตูก่อนอย่าเพิ่งฆ่าสิเฮ้ยตัวเกิดอะไรวะตัวนี้เปิดอีกแล้วปิดมาเยอะมาเยอะอย่ามากระโดดใส่ประตูปิดปิดโอเค Thank โอ้ you. ย You may proceed. เฮ้ยดีนะไม่ตายอ่ะนี่คืออะไรห้องอะไรวะแกนไปมันเปลี่ยนเลยก็ชิดไปไปไม่ได้ไปทางนี้แล้วก็รอโหลดโอเคโหลดเสร็จแล้วไปกันต่อนี่คืออะไร
อ๋อเป็นอันนี้3 2 5 5โอเค3 2 5 5ก็ทำกดไม่ได้วะ3 2 3 2 5 5ทีนี่เราไปไหนต่อมาทางนี้อุ้ยทางนี้ทางตันเดี๋ยวเราต้องไปทางนู้นอันนี้น่าจะต้องง้างเหล็กดึงออกแล้วก็อันนึงอันนี้ตรงนี้ดึงโอเค Hear me? Too much interference. เดิน Make your way to. There's something. ไม่สีแดงเลย Buster is. อันนี้ก็แดงโอเคไม่สุดเลยอันนี้ยังไม่ทำอะไรห้องนี้มีอะไรไหมโอเคเปิดประตูมีเทปเหมือนเสียงไซเรนเฮดเลย Doctor! Doctor, what's going on? What's happening? It's... Yes. Yes, I can hear it. They staged quite the rebellion. Remarkable. 1006. How could this happen? There's fail-safes, security measures. It's impossible. Personal agendas have long been the downfall of this company. Is it unreasonable to believe they were conspirators? Playtime is filled with vipers and backstabbers. But without executive access, how could anyone even get through? Lath, Stella, Eddie, only the four of us have that kind of clearance. Does any of that matter now? It's your life we have to protect. You have executive access. For all the good it does me, opening a door at a time won't get me to the exit. Not with those things everywhere. You didn't see what I saw. You didn't see the trail of limbs down the hall. Didn't hear the things eating. The wet crunches of bones. God, There is something you can do, Warden. I can help you. How? You're stuck in there. You can't... My body's here. Sure. But my mind... What? The Omni Hand. If you give it to me, I can get you anywhere. I'll have control over everything. I can shut some doors, open others. I
your immediate options, Warden. What choice other than this gets you out of here alive? I'm giving you the tool. Just get me out of here. Please. Of course. You've made a smart decision, Warden. I promise I'll get you out of here safe and sound. พอครับก็แค่นั้นแหละครับเราไปกันต่อกันนะครับโอเคไปกันต่อไปกันต่อเปิดประตูโอเคแล้วก็ไปทางนี้นี่มันอะไรกันเนี่ยมีน่ากลัวที่ไปดีกว่าโอเคปล่อยมันนะพี่น่ากลัวนู่นโอ้ยน่ากลัวโอ้เฮียหนอดแมนตกด้วยวิ่งดีรอเลยต้องรีบไปก็มาใส่อันนี้ใส่สิใส่กระโดดโอเคจะต้องรีโหลดอีกแล้วโอเคแล้วก็ไปกันต่อมีประตูไม่เปิดวะต้องไปทางไหนอ่ะทางนี้ไปแล้วอันนี้มี2 อันไปทางไหนมันจะไปทางนี้นะแล้วเราจะถือนี้ทำไมอ่ะโอเคทิ้งเอาไว้นั่นแหละไปกันต่อต้องไปฝั่งนี้โอเคแล้วก็มุดเข้ามาในนี้ใช่ไหมใช่ Don't fight. Fighting only makes you more quicker. เฮ้ยแก๊สต้องรีบไปแก๊สเริ่มมาแก๊สเรื่องอะไรไปทางนี้เปิดไฟเนี้ยอีกอันนึงเนื้อจะตายเริ่มหล่นละไป
ไปโอ้โอ้โอ้เย็นหัวโอ้หล่อนเริ่มจะหล่อนแล้วจะตายแล้วตายแน่นอนหลับลึกแน่นอนตึงแล้วก็โอ้ยเมาใกล้ใกล้ใกล้เฮ้ยจะทำยังไงว้าวเด็กที่นี่วะแกะตายตายเริ่มใหม่ตื่นขึ้นมาโอเคต้องรีบไปหยิบโอ้ยโอ้ยแม็กนี้เป็นแบบใจเย็นๆร้อนอีกแล้วลุกใครไม่ทันอีกแล้วไม่ทันอีกแล้วตื่นขึ้นมาใหม่ตื่นขึ้นสิไม่เอาจริงจุ๊บมาไปอีกแล้วโอเคเอาอีกครั้งนึงโอเคเอาอีกครั้งนึงโอเคต้องรีบไปไวที่สุดแล้วไม่ต้องรีบให้นะ
บ็คไปนี่เอาลุกสิลุกออกตายอีกแล้วตายรอบที่สี่แล้วหรือเปล่าโอ้ยเล่นโคตรยากเลยไม่ไหวแล้ววันนี้ต้องเปิดพลังเอาหน่อยไหนดีวะไม่ใช่ว่ะที่เราเล่นปัจจุบันนี้ว่ะจริงนี่มันแหลกแล้วก็แหลกเดี๋ยวมาต่อ EP 3 นะครับ เพราะตรงนี้มันเล่นยากเกินไปนะครับ สวัสดีครับ เล่นโคตรยากเลย แค่นี้แหละครับ